มีสายลุงพร้อมพี่น้องมีสายลุงพร้อม6 โมงเช้าเด้อพี่น้องนี่ฝนตกมีลุงกินน้ำพร้อมบรรยากาศท้องทุ่งครับสวยๆงามๆครับเก็บมาฝากกันครับเอาแต่ปลาติดเบ็ดมาฝากกันหลายกะเบิ่งบ่อยแล้วนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศกันแน่จากหน่อยฝุ่นสายลุงถนนบ่มีรถแล่นเลยครับมาเบิ่งฟังนี่สวยๆเลยนี่ฉากหลังมันเป็นภูเขาเด้อพี่น้องมีต้นตาลมีนกบินผ่านพร้อมเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกันครับ